แบบง่ายๆแล้วก็หมูหวานแบบง่ายๆกันค่ะหมูหวานที่ใช้น้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตนะคะทำง่ายๆแบบสบายๆค่ะไม่พิถีพิถันอะไรมากนะกินกับข้าวผัดที่ใส่ผักเยอะๆค่ะเน้นผักนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันนะคะมันหอยนิดหน่อยค่ะจะใส่น้ำผึ้งที่ทำมาจากดอกปันสิงโตนะคะของช้อนค่ะเกลือป่นตัดรสนิดหน่อยค่ะนะคะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงปิดไฟไม่ได้ซอสลงไปนิดนึงนะคะสำหรับเอาข้าวคลุกเข้าไปด้วยเนาะเลยค่ะแครอทใส่พริกไทยนิดนึงให้มันหอม
วค่ะข้าวผัดวันนี้ใส่เบคอนวันนี้ใส่หัวหอมเยอะแล้วก็ใส่ผักเยอะด้วยเสร็จแล้วนะคะข้าวผัดอีกแล้วค่ะต้องกินข้าวผัดบ่อยค่ะกระทะมันจะไม่ติดเลยนะคะเกลี้ยงเลยซื้อมาพร้อมกับอันนี้ซื้ออันนี้ด้วยค่ะใช้กับกระทะนี้สุดยอดเลยเขาเด้งเขาสปริงตัวดีกว่าแม้ข้าวจะแฉะก็ผัดดีนะคะกระทะใบนี้กระทะบางอย่างถ้าข้าวแฉะหน่อยมันจะติดกระทะเนาะถอดออกได้แล้วก็อันนี้ก็ถอดออกได้ค่ะง่ายมากเลยหรือจะเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้หรือจะถอดก็ได้มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันเดี๋ยวมันก็ลูกสะใภ้ลูกสาวลูกสะใภ้เนาะเขาบอกว่าเขาชอบแบบมันจุ๊ยซี่แบบนี้ค่ะเอาไปกินที่ร้านจริงเขาบอกว่ามันแห้งเกินไปของพ่อบ้านนะคะมีกับของหวานค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ